บสบายดีพี่น้องกับสบายดีเลยพี่น้อง FC ทุกท่านไม่ได้อาหารกลืดพี่น้องมาเฮือนยายเงิงพี่น้องว่ามีอาหารเกิดสาวซุยโทรด่วนโทรลงมาว่ากุ้งเต็มกระซ้ำอันเนี้ยมันกระวานตับเลยนะพี่น้องโอ้ยพยาพามกินก่อนเลยบ่รอกุ้งอีกอยากข้าวแห้งเป็นได้ไปอ่ะนะเห็ดงานนะเขาหลักเกือบเขาหลักอุปกรณ์เพิ่นพี่น้องอุปกรณ์ทำงานหลักอยู่ใช่ป่ะแม่หลักอยู่หมองไปแล้วหมองกระถาเอาไปไปแล้วผู้ไทยเป็นหลักตัวเขื่อนทำงานฮะนี่กระจากล่วงลุงนะพี่น้องเนาะขอบคุณล่วงลุงหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลุงเด้อความเจ็บจะได้ความขายอย่ามีเด้อจะค่ะอุ้ยให้บุญปากเขามีเละจะซุปกระมือบุญปากแม่กินข้ามกับค่อยได้กินนำโอ้ยแม่ละบ้างให้แล้วกินข้ามอยากกุ้งเนาะอยากเยอะอยากห้องปวดเลยสวัสดีป้าลุงแหละขอบคุณน้องลุงหลายๆนะพี่น้องปีกเอาบ่ยังเงินอยากกินปีกขัวแล้วแสบจำขัววะขัวแล้วจำหน้าเพียงคำวะโอ้ยเฮ้ยแสบเลยngười chui ra người chui hết chết mà chắc pin mà chín mìnhปีนปีนี่แหละกินปีกก็ได้คั่วก็ได้มีกุ้งกับปลาหมึกว่าสันพี่น้องยังเงินกำลังงมเท้กับปลาหมึกใครกระดักที่โยหยกกล้องใส่ป้ายังเงินบ่ได้ขาล่ำบ่กินได้บ่ปลาหมึกนะกินอยู่ที่ว่าจะชื่อห้อยข้างมานำโอ้ยปลาหมึกเหรอใจอย่างไรเนี่ยน้องมึงเห็ดยังเงินเห็ดละเอียดลุงว่าย่านนั่นยังเงินขาซานอาหารกับพญายพามปลากุ้งมากินแน่เปิดน่ะโดยเราไปซื้อกับบ่มีหดเงินลวงหูเงินมันแพงห่วยต้องหาบักใจเด้อเมื่อหอดกันนะขอบคุณลุงหลายๆเนาะให้เป็นอยู่ดีมีแห้งเด้อลุงสุขภาพแข็งแรงให้เพิ่นมันเพิ่นยืนแหละเพิ่นก็สิมาเยี่ยมมายามเขาอีกค่ะว่าพี่น้องเพิ่นมันเพิ่นยืนพุ่นแหละอายุ100ปลายปีพุ่นเด้อแม่นเป็นเจ้าโอวาทอยู่ในวัดนะให้มีผู้นับถือลื่นน่ะคือเพิ่นมาหาเฮาอยู่เนาะแม่นเพิ่นมาหาเฮากันโอ้ยดีใจเนาะยังไงดีใจนะจังหน่อยเพิ่นมานี่ไปลาดอีกเด้อนี่เพิ่นสิมาเยี่ยมยามอีกพี่น้องเมื่ออันจากเพิ่นสิมาไว้นี่แหละพี่น้องลุงเพิ่นสิมาเยี่ยมยามอีกเพิ่นสิมางานบุญยายเขียวสาธุแล้วนะพี่น้องสาธุบุญหลวงหนาแม่เพิ่นอายุมันคนยืนแล้วก็บ่สุขุสุขคน FC ทุกท่านนำนะพี่น้องเนาะเนี่ยมันคนเงินความเจ็บจะได้ความขายอยู่นี่สุขุสุขคนฮะปลาพี่น้องปีกเงี้ยบ่สุกกินก่อนหัวหน้ากับมาเป็นจังใดเป็นกระเพาะนั่นสิพากันมาไปหาเราบ่อยู่จักมื้อพี่น้องเสือเนาะน้ำแนวครับน้ำแนวมันเสียแนวกระเพาะขึ้นนะสันเฮ้ยมึงบ่เคยเป็นจักเถื่อดิแน่นแห้งแบบนี้ฮะเป็นมันหักบ่เคยเป็นกันนี่ท่านนี่ก็ขึ้นแห้งสบายดีทานส้มเรากินนะครับกินได้ไหมดีใจมเด้อ
ฮะ แก่งเวียงจันทร์ ไอ้ทีว่าให้ไปวันที่21ไอ้ทีเปลี่ยนแผนอีกเลยถ้าเราบอกกันอีเมซอนใช่อื่นกับเจซายพี่น้องว่าเปลี่ยนแผน นี่ช้อนกับพน้ำบ่ แม่นไป21กับ27 ถ้าเก๊กกับ อาสวัสดิการไหว้ว่าแท้ 27โห6 มื้อเนาะ โอ้ก็อยู่สลองปีใหม่แล้วเป็นยัง ไปหลับของขวัญคริสต์มาสบ่อืม แม่น หลับของขวัญคริสต์มาสแล้วก็ครับหลับของขวัญแฮปปี้นิวเอียร์ก็ เนาะ มันก็ต้องสั้น เนาะ ๆของขวัญปีใหม่กับวางเวียงไปขี่บอลลูนในสู่เล่นยูทูบสินะสองเก๋สองเสี่ยวสิ เนาะเลิศจังนะเว้ย แม่นก็ขึ้นไปแล้วก็ตัดทรายบอลลูนอ่ะสุกกระตกลงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูก็จะไปถ่ายคลิป กูยันบักใจก็อีก จ้างโหลดไปถ่ายคลิป บ่คุ้มเนาะ ฮะ คิดว่าบ่คุ้ม โอ้โห เบิดค่ารถค่าล่างไปก็พอแห้ง ร้านอะไรเนาะ นี่มันมีบ่3-4แสนพุ่น ไม่ได้จะมันถือเอาเบิดตลอดละหอละห้าจุด ขึ้นเวียงนะ ก็อยู่ได้ เตียงนอนเนี่ยเท่าไรเลย แสน70 เขาจะเอา200,000หาโทรไปถามมึงน่ะ เตียงนอนโผดโพ มันเกินจริงหลาย 200,000หาเหรอวะป้าป่ะ ก็ขึ้นได้ก็ต้องกระเดียดเฉพาะ มันถือบริเบิดในหัวใจนี่คนละมันถือ ขึ้นกระเดียกกระเดาะน้ำมันขึ้นเลยซะ มันถือบริเบิด โรเบิร์ตตัดก้นเอาเลยนะ ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นกลางคืนที่23ว่าหายปลาหมึกปิ้งยังบ่แล้วพี่น้อง สขึ้นไปจากมือเกาะสเอสเจ็ด 21 อุ้ยกูได้สิมาซื้อของมาให้มึงขายปะนี่ โอ้โหย บอส มึงอย่ากับ ปิดหน้า เออ เผื่อกำมาปิดทาวอสาปูนเรียบร้อย ปิดเรียบร้อย เออ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มสิปิดแล้วแหละ นั่งบอกก็กล้วยแบบอยู่ว่า เริ่มสิปิดเลยแหละ เข้าถึงฉันถึงไม่เข้ากิน นั่งทำอะไร ลงถ่ายคลิปแดงก็ลงไปกินเขาถ่ายคลิปลงไปลง เขาไม่อิ่มมันเลยแหน่ ลงไปกิน ได้ยังกินเฮ้ย สิ่งปลา จุดประคอ กินข้าวแม่ว่าสิขัวหายบ่ทันเลยกินแล้วกินจะคำ2 คำก็ยังดีนะ ปลาที่ทำส้มเริ่มดื่น อืม ๆมันมาอย่างไรน่ะ เอายาแก้ อย่า มาหักไม้หักยาดีต่อหอก ลงเถิดใช่คุณ มีคนที่ทราบว่าอ้วนเพิ่นพี่อ่ะ เออ ชื่ออะไรกูด้วย ถ้าเรามันไปยืมมันท้องเขาเกิดซื่อๆนะ เนาะเข้าไปยังหวาน เมื่อวันเสาร์ในห้องแตกมาจากร่องรถ มันสิเกิดน้ำพอมันก็เกิดบ่ได้เด้ อ้อยก็จะมื พอมันหูตัน อืมน่ากลัวกว่า ถ้าบ่อยากเมื่อบ้านของทุกอย่างถ้าอยากอยู่ จะขึงหนึ่งมันอยู่บ่ ถ้ามีพอ อื อ๋อ ม อยากอยู่ในพอบ่อยากเมื่อ อืม หนาวขนาดเลย กินโหลดปลาหมึกกระปุกมันจะเป็น กินข้าวเสร็จพี่น้องกินข้าวแล้วป้าเบียร์ผ้าอุ้มร้านหน่อยกิบักกิป้าโถ แกะเบิด รับตายไว้มันสิแสบตานะ กวนเลยมันตื่นนะ โอ้ยมือตาห้าวกับบิ่งถวยนี่ ฉันถึงมันปั่มนุ่ม กิ รับเธอ โอ้แม่สุดใจ ปากใส่ ไม่ฟังเลย สุดใจของคุณยายพาม ลองออกจากเครื่องนี้เนาะ ดูมันก็ได้เลยนะ FC วานคุณยายพามอุ้มนะอบอุ่นบ่งออกเลยแบบอบอุ่น เดี๋ยวบุญ แบบแพงลานนั่นเด้สุดหัวใจเลยเนาะผู้ รับเธอ เขายังบอกไปตาสร้าง3 เดือน 4 เดือนแห้งสิเต็กหายมา ตึ้งนะ รับไปเด้ เดี๋ยวร้อย เปิดแฟดพี่น้องโอ้รับคักรับแน่ นี่เมื่อกันแน่รับก็เริ่มนอนได้อู่นอน
ต้องเอานอนนั่นนี่ติ นอนนี่ได้เอาไปปลูกมันนอนเพิ่งเติมก็ปลูกได้หรือเปล่า เออ หมูตื่นหมูไม่ตื่นหมด หอมอีกหอมอีก หมูไม่ตื่น สุดใจ หมูไม่ตื่นนี่หลาน โอ้โอ้ โอ้สุดใจ ฮะฮะเลยเบ้เลยอ้าวเบ้ชุกเลยนะ กินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอิ่มแอแล่ขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณลุงหลายๆเด้อให้ลุงอยู่ดีมีแห้งเด้ออิ่มแห้งขออยู่ดีมีแห้งลุงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีแล้วก็FC ทุกท่านนำนะพี่น้องเนาะ เอ้าร วยๆเฮงๆปีใหม่ขออยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนพี่น้องกราบสบายดีพี่น้อง